ดีค่ะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆกันก็คือเมนูที่ชื่อว่าไข่เจียวพระอาทิตย์หรือจะเรียกกันว่าไข่พระอาทิตย์ที่เป็นเมนูพระราชทานของรัชกาลที่9นะคะซึ่งวันนี้เรามีส่วนผสมง่ายๆเอาง่ายๆก็คือมีข้าวจากเมื่อวานตอนเย็นซึ่งอันนี้เราจะเป็นข้าวผสมกันมั่วๆเลยก็จะเป็นข้าวดำข้าวกล้องข้าวขาวหรือใครจะใช้เป็นข้าวขาวข้าวอะไรก็ที่เรามีไข่1ฟองนะคะเราจะสัดส่วนคือไข่1ฟองข้าว1ทัพพีแต่คราวนี้เราอยู่กัน2คนเราจะมาแค่1ฟองไม่ได้เราก็ต้องเป็น2ฟองก็คือไข่2ข้าว2ต่อมาแป้งทอดกรอบมันจะช่วยให้ขอบข้างๆมันกรอบขึ้นถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะเราต่อมาเดี๋ยวเราจะเป็นซีอิ๊วขาวหรือถ้าใครไม่ชอบซีอิ๊วขาวจะใส่น้ำปลาก็ใส่ไปสำคัญเลยคือน้ำมันที่ใช้ในการทอดจะเป็นน้ำมันปาล์มน้ำมันนำเข้าอะไรก็ใส่ไปมีอะไรก็ใส่ส่วนอันนี้เราจะไว้ราดเป็นซอสที่เราชอบก็คือซอสพริกหรือจะอยากใส่เป็นซอสมะเขือเทศก็แล้วแต่หรือจะเป็นน้ำปลาพริกก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้เริ่มที่ตอกไข่ก่อนนะคะเราใช้ข้าว2เราก็ใช้ไข่2ตีไข่ให้เข้ากันก่อนเสร็จปุ๊บเราก็ปรุงรสเขาสักนิดหน่อยเอาตามที่เรากินเลยที่บ้านเราประมาณกับช้อนโต๊ะหนึ่งให้เข้ากันเสร็จต่อไปแป้งทอดกรอบมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะใส่แล้วก็เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันระหว่างนี้ก็ไปตั้งกระทะนะคะแล้วก็รอให้ร้อนแล้วค่อยใส่น้ำมันแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาไข่กับแป้งที่เราใส่เนี่ยมาใส่ลงไปในข้าวนะคะใส่ในข้าวนะแล้วเราก็คลุกให้มันเข้ากันให้ตัวแป้งที่มันเป็นขาวๆผงๆเนี่ยมันละลายหายไปอยู่ในข้าวให้มันเข้ากันอย่างนี้มันจะเป็นนี่แฉะๆอย่างนี้แล้วเรามาตั้งกระทะกันเลยน้ำมันด้วยความที่เราต้องทอดเนาะมันก็ใช้เยอะหน่อยรอให้กระทะร้อนนะคะโอเคกระทะเราเริ่มร้อนละแล้วเราก็เกี่ยใช้ไฟกลางนะอย่าใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้ใช้ได้ไหมคะเอ๊ะจ๊ะหอสีสวยกรอบแน่นอนฟังเสียงแล้วแบบกรอบแน่ๆมันจะกรอบฟ้าผิวนิดหน่อยนิดๆอันนี้ก็เป็นช่วงตัดสินใจว่าเราจะระหว่างช่วงที่เรารอว่าเราจะให้มันสุกได้ที่เนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเอาไหนดีถ้าประเทศไทยมันจะเป็นซอสพริกศรีราชาหรือถ้าต่างประเทศก็จะเป็นอะไรเนี่ยซอสพริกชิลลี่ซอสเอาไหนดีคุณรุ่นเอาไหนดีคะศรีราชาครับศรีราชาอันนี้เนาะโอเคชนะเลิศเลยครับชนะเลิศโอเคไข่
ข่เราก็ได้แล้วนะโอเคได้แล้วไข่เจียวพระอาทิตย์ของเราซุปแน่นอนค่ะเปล่า จะกินเปล่าๆก็ได้ หรือจะใส่ซอสก็ได้ แล้วแต่สายว่าสายเปล่าหรือสายใส่ซอส ใส่ซอสค่ะ บ้านเราคือสายใส่ซอส ราดเลย จะเป็นพระอาทิตย์ให้ไหมเนี่ยยิ้มแล้วกันเอาแค่ยิ้มแล้วกันดูสิเฮ้ยแย่ฟันยิ้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูพระราชทานไข่เจียวพระอาทิตย์ หรือภาษาอังกฤษว่าออมเด็ดวิดไลท์Sun omelette with light มันซันยังไง Sun แปลว่าพระอาทิตย์ อันนี้มันไม่เป็นซันกินข้าวกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ทางยินได้ทำต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ